เมื่อพูดถึงอนุสรณ์สถานผู้คนมักนึกถึงพีระมิดวิหารหินเมืองโบราณหรือปราสาทขนาดใหญ่แต่มีสถานที่แห่งหนึ่งบนเกาะอิตึกรานที่ตั้งอยู่ทางตะวันออกไกลของรัสเซียมีอนุสรณ์สถานที่ทำจากกะโหลกวาฬขากรรไกรวาฬตั้งเรียงรายอยู่ริมชายหาดระยะทางกว่า500 เมตรแต่แม้จะเป็นเพียงซากโบราณที่ผุพังแต่นักโบราณคดีสามารถมองเห็นร่องรอยของสังคมที่มีความร่วมมือสูงมีความรู้เรื่องสัตว์ทะเลฤดูกาลน้ำแข็งการเดินเรือและพิธีกรรมอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับท้องทะเลคลิปนี้อับดุลเททูบได้นำเรื่องราวของเวลโบนแอลลี่ทางเดินที่ทำจากกระดูกวาฬบนเกาะร้างสุดขอบไซบีเรียสถาปัตยกรรมที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นสโตนเฮนจ์แห่งไซบีเรียกลางผืนน้ำเย็นจัดของช่องแคบเซนยาวินทางตะวันออกเฉียงใต้ของคาบสมุทรชุกชีเป็นที่ตั้งของเกาะร้างอันห่างไกลเกาะอิตึกรานดินแดนรอยต่อของเขตตั้งถิ่นฐานชาวเอสกิโมเอเชียกับชาวชุกชีในยุคก่อนประวัติศาสตร์เกาะแห่งนี้เป็นสถานที่ที่ตั้งของหนึ่งในโบราณสถานที่แปลกประหลาดที่สุดของโลกในชื่อเวลโบนแอลลี่หรือทางเดินกระดูกวาฬย้อนกลับไปในทศวรรษที่ 1970 ท่ามกลางม่านหมอกหนาทึบเหนือชายฝั่งชุกชีคณะนักโบราณคดีโซเวียตจากสถาบันชาติพันธุ์วิทยาแห่งสถาบันวิทยาศาสตร์สหภาพโซเวียตได้บังเอิญค้นพบอนุสรณ์สถานขณะเดินสำรวจชายฝั่งภาพที่ปรากฏสู่สายตาคือแนวโครงสร้างมหึมาจากกะโหลกและกระดูกขากรรไกรของวาฬหัวคันศรที่ถูกฝังและปักเรียงรายขนาบข้างกันคล้ายกับซุ้มทางเดินไปตามชายฝั่งทางเหนือระยะทางเกือบครึ่งกิโลเมตรการค้นพบครั้งสำคัญนี้ถูกบันทึกไว้โดยคณะสำรวจของมิคาอิล สเลนอฟก่อนจะมีการส่งทีมเข้าไปสำรวจเพิ่มเติมในปี 1977 1979 และ 1981 เพื่อทำแผนที่และศึกษาโครงสร้างอย่างละเอียดทางเดินกระดูกวาฬแสดงให้เห็นถึงงานวิศวกรรมอันเป็นระบบของมนุษย์โครงสร้างนี้ประกอบไปด้วยกะโหลกวาฬประมาณ 50-60 ชิ้นกระดูกขากรรไกรขนาดใหญ่ราว 30 ชิ้นและก้อนหินจัดวางอย่างมีระเบียบอีกหลายร้อยก้อนกะโหลกขนาดยักษ์บางชิ้นมีความกว้างถึง2 เมตรและตั้งอยู่สูงเหนือพื้นดิน 1.5 เมตรขณะที่กระดูกขากรรไกรซึ่งถูกนำมาปักตั้งเป็นเสาสูงตระหง่านได้เกือบ5 เมตรเสาแต่ละต้นมีเส้นผ่านศูนย์กลางราวครึ่งเมตรและบางชิ้นมีน้ำหนักมากถึง 250-300 กิโลกรัมซึ่งสะท้อนชัดว่าการก่อสร้างสถาปัตยกรรมระดับนี้จำเป็นต้องระดมแรงงานคนจำนวนมหาศาลไม่ใช่งานที่สร้างด้วยคนเพียงจำนวนไม่กี่คนนอกจากโครงสร้างเหนือดินแล้วบริเวณใกล้เคียงยังพบหลุมสำหรับแช่และเก็บรักษาเนื้อสัตว์โบราณอีกราว150 หลุมซึ่งบางจุดยังคงหลงเหลือเศษซากเนื้อวาฬอยู่ภายในยิ่งไปกว่านั้นนักวิจัยยังได้ค้นพบกลุ่มกระดูกวาฬอีกชุดหนึ่งฝังตัวอยู่ใต้ชั้นกรวดทรายใกล้ริมน้ำหลักฐานชิ้นนี้จุดประกายข้อสันนิษฐานสำคัญว่าโครงสร้างทางเดินกระดูกวาฬที่ปรากฏให้เห็นในปัจจุบันอาจเป็นเพียงเศษเสี้ยวส่วนน้อยที่รอดพ้นจากการกัดเซาะของชายฝั่งและการเปลี่ยนแปลงทางธรณีวิทยาและในอดีตอนุสรณ์สถานแห่งนี้อาจมีขนาดโครงสร้างที่ยิ่งใหญ่และแผ่ขยายอาณาเขตไปมากกว่าที่เราเห็นในปัจจุบันในดินแดนที่ฤดูหนาวยาวนานและโหดร้ายจนพืชผลไม่สามารถเจริญเติบโตได้ตามปกติวาฬเปรียบเสมือนของขวัญจากธรรมชาติที่หล่อเลี้ยงทุกชีวิตให้รอดตายชุมชนชายฝั่งตั้งแต่ทะเลชุกชีช่องแคบแบริ่ง阿拉สกาและอาร์กติกตอนเหนือจะมีธรรมเนียมการชำแหละวาฬแบ่งปันชิ้นส่วนวาฬมีการขอบคุณและส่งคืนวิญญาณของวาฬกลับสู่ถิ่นเดิมนอกจากนี้ยังมีการสวดภาวนาก่อนฤดูล่าและมีคำอธิษฐานขอบคุณวาฬก่อนลากวาฬขึ้นฝั่งด้วยวาฬเป็นสัตว์น้ำที่มีขนาดตัวมหึมาอีกทั้งยังอาศัยอยู่ในทะเลหนาวจัดการล่าวาฬจึงต้องอาศัยการร่วมแรงร่วมใจของคนในชุมชนดังนั้นสังคมพรานล่าวาฬเช่นชาวเอสกิโมโบราณจะมีการแบ่งหน้าที่ที่ซับซ้อนกว่าสังคมล่าสัตว์ประเภทอื่นเมื่อวาฬถูกล่าได้มันหมายถึงการอยู่รอดของคนทั้งชุมชนใหญ่วาฬสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ทุกส่วนเนื้อและหนังวาฬติดไขมันเรียกว่ามันตักใช้กินเป็นอาหารหลักไขมันใช้ทำความร้อนและจุดแสงสว่างในบ้านเส้นเอ็นนำไปทำเชือกส่วนกระดูกวาฬนำมาสร้างโครงบ้านและทำเครื่องมือเครื่องใช้งานวิจัยด้านโบราณคดีการล่าวาฬในอาร์กติกระบุว่าในหลายวัฒนธรรมของโลกอาร์กติกการล่าวาฬเป็นมากกว่าการหาอาหารแต่เป็นหัวใจที่หล่อหลอมวิถีชีวิตเศรษฐกิจ
และโครงสร้างทางสังคมของผู้คนในเขตอาร์กติกมาตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์หลักฐานจากการศึกษาทางโบราณคดีระบุอย่างแน่ชัดว่ากระดูกที่ถูกนำมาใช้ในโครงสร้างแห่งนี้มีเพียงส่วนกะโหลกและกระดูกขากรรไกรเป็นหลักโดยไม่พบกระดูกส่วนอื่นเช่นซี่โครงหรือกระดูกสันหลังในโครงสร้างหลักเลยข้อสังเกตนี้ทำให้นักวิจัยเสนอสมมติฐานว่าวาฬเหล่านี้ไม่ได้ถูกชำแหละบนเกาะอิตึกรานแต่มีคนตั้งใจขนย้ายกระดูกของพวกมันมาที่นี่เพื่อจัดวางด้วยจุดประสงค์ลึกลับบางอย่างชาวยูปิกชนพื้นเมืองดั้งเดิมสายเลือดอินูอิตในแถบอาร์กติกมีมุมมองต่อโครงสร้างปริศนานี้ว่าเกาะนี้เป็นเพียงศูนย์กลางส่วนรวมสำหรับการชำแหละและจัดเก็บเนื้อวาฬซึ่งแนวคิดนี้มีน้ำหนักรองรับจากทั้งหลุมเนื้อจำนวนมากและชื่อท้องถิ่นของเกาะที่แปลตรงตัวว่าหลุมเนื้อหรือพื้นที่เก็บเสบียงเมื่อพิจารณาจากแผนผังที่ถูกจัดวางไว้แนวกะโหลกวาฬถูกเรียงรายไว้ชิดชายฝั่งถัดเข้าไปด้านในคือเสากระดูกขากรรไกรยักษ์ที่ปักตั้งขนานกันระหว่างแนวกระดูกทั้งสองฝั่งคือหลุมเก็บเนื้อจำนวนมากและยังมีทางเดินหินที่ทอดยาวกว่า50เมตรนำทางจากหลุมเสบียงขึ้นสู่ลานหินกลมลึกลับซึ่งภายในยังหลงเหลือร่องรอยของเตาไฟและคราบเท่าถ่านโบราณองค์ประกอบเหล่านี้ทำให้นักวิจัยบางส่วนตีความว่าพื้นที่นี้อาจทำหน้าที่เป็นคลังเก็บเสบียงส่วนกลางของชุมชนโดยอาศัยความเย็นจัดของอาร์กติกเป็นตู้แช่แข็งธรรมชาติและแม้ว่าวันนี้เกาะอิตึกรานจะกลายเป็นเกาะร้างที่มีเพียงฝูงนกทะเลทว่าผืนน้ำรอบเกาะกลับยังคงเป็นอู่ข้าวอู่น้ำอันอุดมสมบูรณ์ที่ซึ่งวาฬสีเทาวาฬเบลูก้าและวาฬหัวคันศรยังคงว่ายอพยพผ่านตามฤดูกาลนี่เองอาจจะเป็นเหตุผลว่าทำไมมนุษย์โบราณจึงจงใจเลือกเกาะแห่งนี้เพื่อสร้างมหาวิหารกระดูกวาฬอันยิ่งใหญ่ข้ามกาลเวลาอีกข้อเสนอหนึ่งบอกว่าแม้ที่นี่จะมีสิ่งปลูกสร้างขนาดใหญ่ที่แสดงถึงการรวมตัวของฝูงชนแต่นักโบราณคดีแทบไม่พบเครื่องมือเครื่องใช้หรือร่องรอยการอยู่อาศัยในชีวิตประจำวันเหมือนกับชุมชนทั่วไปเลยหลักฐานอันเบาบางนี้นำไปสู่สมมติฐานว่าเกาะอิตึกรานไม่ใช่แหล่งชุมชนถาวรแต่เป็นศูนย์กลางลึกลับที่หลากกลุ่มวัฒนธรรมล่าวาฬแห่งอาร์กติกจะเดินทางมารวมตัวกันเฉพาะกิจเพื่อแบ่งปันเสบียงประกอบพิธีกรรมทางจิตวิญญาณหรือเชื่อมพันธมิตรอย่างไรก็ตามด้วยหลักฐานแวดล้อมที่หลงเหลืออยู่อย่างจำกัดและไม่เพียงพอที่จะปฏิติดประต่อเรื่องราวให้สมบูรณ์ได้ทำให้จนถึงทุกวันนี้ทางเดินกระดูกวาฬก็ยังเป็นหนึ่งในปริศนาทางโบราณคดีที่ยังไม่คลี่คลายแห่งคาบสมุทรอาร์กติกจากการวิเคราะห์ทางโบราณคดีคาดว่าทางเดินกระดูกวาฬถูกสร้างขึ้นในช่วงคริสตศตวรรษที่ 14-16 หรือราว 500-700 ปีก่อนซึ่งเป็นยุคที่วัฒนธรรมโบราณของพรานล่าวาฬแห่งช่องแคบเบอร์ริงเจริญรุ่งเรืองถึงขีดสุดโครงสร้างแห่งนี้ถูกใช้งานอยู่เพียงประมาณ200 ปีก่อนจะถูกทิ้งร้างไปอย่างถาวรเมื่อการล่าวาฬเสื่อมถอยลงอย่างรุนแรงจากสภาพภูมิอากาศที่หนาวเย็นลงเฉียบพลันส่งผลให้ฝูงวาฬอพยพขึ้นมาสู่เขตลัติจูดสูงน้อยลงการรวมตัวเพื่อจัดพิธีกรรมหรือการล่าขนาดใหญ่ของชุมชนต่างๆจึงหมดความสำคัญไปในที่สุดหลังจากนั้นทางเดินกระดูกวาฬก็ค่อยๆจางหายไปจากหน้าประวัติศาสตร์เนื่องจากชาวเอสกิโมโบราณชิกรียุคกลุ่มสุดท้ายที่อาศัยอยู่บนเกาะอิตึกรานถูกรัฐบาลสั่งย้ายถิ่นฐานไปยังแผ่นดินใหญ่ในช่วงกลางศตวรรษที่ 20ส่งผลให้เกาะแห่งนี้กลายสภาพเป็นเกาะร้างอย่างสมบูรณ์ทางเดินกระดูกวาฬอันยิ่งใหญ่จึงค่อยๆกลายเป็นเพียงส่วนหนึ่งของภูมิทัศน์ชายฝั่งอันเงียบเหงาโดยไม่ได้ไปปรากฏอยู่ในแม้กระทั่งนิทานพื้นบ้านของชาวเอสกิโมจนกระทั่งมันถูกค้นพบอีกครั้งโดยบังเอิญในปี 1977 เรื่องราวของมันจึงได้แพร่กระจายออกสู่สาธารณะแต่ว่าอนุสรณ์สถานแห่งนี้ได้กลายเป็นมรดกที่ขาดเสียงของเจ้าของดั้งเดิมเพราะไม่อาจได้ยินคำอธิบายจากผู้สร้างได้อีกต่อไปสถานที่แห่งนี้คือเครื่องเตือนใจถึงความเปราะบางของมรดกทางวัฒนธรรมที่พื้นที่ห่างไกลและมีสภาพอากาศแปรปรวนอย่างสุดขั้วในเขตอาร์กติกมันคือเศษซากของอารยธรรมที่โลกแทบไม่รู้จักและไม่มีร่องรอยอื่นใดหลงเหลือให้ศึกษาประวัติศาสตร์เลยนอกเหนือไปจากโครงสร้างกระดูกวาฬเหล่านี้อย่างไรก็ตามแม้ประวัติศาสตร์ของพื้นที่แห่งนี้จะยังคงเป็นปริศนาในปัจจุบันทว่าความน่าทึ่งและมนต์ขลังของการจัดวางแนวโครงกระดูกวาฬอันแปลกตาได้กลายเป็นสิ่งดึงดูดใจให้นักเดินทางจากทั่วทุกมุมโลกได้มาเยือนสถาปัตยกรรมธรรมชาติที่สร้างสรรค์โดยมนุษย์ณบริเวณปลายสุดขอบโลกแห่งนี้ครับ
CBD Morning Gummies มีส่วนผสมของสารสกัดโกจิเบอร์รี่วิตามิน B รวมและชาเขียวที่ช่วยให้สมองนั้นตื่นตัวและร่างกายรู้สึกกระปรี้กระเปร่าอย่างเป็นธรรมชาติครับผลิตภัณฑ์นี้เป็นทางเลือกใหม่สำหรับผู้ที่ต้องการความสดชื่นในตอนเช้าโดยไม่ต้องพึ่งพาคาเฟอีนเข้มข้นเหมาะสำหรับการเริ่มต้นวันใหม่อย่างสมดุลครับโดยผู้ใช้พบว่าการรับประทานในตอนเช้าก่อนเริ่มงานจะช่วยให้มีสมาธิในการทำงานได้ดีขึ้นและไม่รู้สึกว้าวุ่นและเมื่อคืนทุกคนนอนหลับดีไหมครับลองคอมเมนต์มาคุยกันได้ครับ